สวัสดีครับทุกคนเหล่าคนที่กำลังพบว่าตัวเองเนี่ยกำลังรู้สึกอยากผัดวันประกันพรุ่งหรือว่ากำลังรู้สึกขี้เกียจมากๆอยากจะบอกทุกคนว่าคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็รู้สึกขี้เกียจทำเหมือนกันผมก็เลยมาทำเกี่ยวกับท็อปิกของความขี้เกียจเพราะสุดท้ายผมก็ต้องมาอัดคลิปอยู่ดีอย่างที่ทุกคนเห็นถึงแม้ผมจะรู้สึกขี้เกียจมากผมไม่อยากอัดคลิปมากผมอยากไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกที่คาเฟ่แต่ผมก็ยังมาอัดคลิปอยู่ดีแล้วก็พูดถึงเรื่องของความขี้เกียจพูดถึงเรื่องของความผัดวันประกันพรุ่งทั้งที่ผมก็รู้สึกแบบนั้นก็ตามเพราะฉะนั้นครับอย่างที่ทุกคนเห็นในเมื่อผมมาอัดได้แสดงว่ามันมีวิธีการในการก้าวข้ามมันได้แล้วผมก็จะนำมาทั้งหมด4วิธีการด้วยกันครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถก้าวข้ามเรื่องของความรู้สึกอยากผัดวันประกันพรุ่งความรู้สึกขี้เกียจในการทำงานได้ครับวิธีที่1ก็คือเรื่องของการ set up environment หรือก็คือการจัดสภาพแวดล้อมเนี่ยให้มันเอื้ออำนวยต่อการทำงานอย่างตัวของผมเองผมจะต้องมาอัดคลิปใช่ไหมฮะอย่างแรกที่ผมทำเลยก็คือปิด notification ของโทรศัพท์ครับเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยเอาจริงหลังๆก็โดนดูดเข้าไปในโลกของโซเชียลมีเดียบ่อยเหมือนกันก็ต้องพยายามแบบไม่ให้มันวอกแวกเราเนาะอย่างแรกเลยก็คือปิดโนติเลยทำเป็นอยู่ในโหมดโฟกัสโหมดบน iPhone นะฮะแล้วเมื่อนั้นเนี่ยผมก็จะไม่เห็นข้อความแจ้งเตือนแล้วผมจะได้มีสมาธิกับการโฟกัสที่ตัวงานจริงๆอย่างที่2ครับก็คือการเปิดฟังเพลงส่วนตัวผมเนี่ยก็คือถ้าฟังเพลงหน่อยมันก็จะช่วยระดับหนึ่งเนาะในตอนเริ่มต้นแต่พอจะเริ่ม deep work พอเริ่มจะลงดีเทลงานระดับหนึ่งก็คงจะเริ่มปิดเพลงละแต่นี่มันคือการ set up mood ของผมนะครับให้มันพร้อมกับเรื่องของการทำงานและอย่างที่3ในเรื่องของการ set up environment เนี่ยก็คือการที่ผมก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับเซ็ตผมระดับหนึ่งแล้วกันที่ทำให้ตัวผมเนี่ยดูพร้อมสำหรับการออกกล้องก็นี่คือเรื่องของการเตรียมสภาพแวดล้อมแล้วกันให้เหมาะสมกับการทำงานแต่สำหรับใครที่ไม่ได้เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์แล้วก็แบบอาจจะมีรูปแบบการเตรียมตัวอย่างอื่นถ้าเกิดผมจะช่วยยกตัวอย่างแล้วกันสมมุติว่าคุณเป็นนักเรียนแล้วกันที่กำลังจะต้องเขียนรายงานอยู่หนึ่งในวิธีการครับที่คุณจะสามารถเตรียมเรื่องของสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมได้มันก็คือเรื่องของการจัดโต๊ะคอมนั่นเองตรงนี้ก็เป็นโต๊ะอยู่นะครับที่ผมกำลังนั่งอัดคลิปผ่านโปรแกรม OBS แล้วผมเนี่ยก็ต้องจัดโต๊ะแล้วผมเนี่ยจะต้องจัดโต๊ะให้มันสะอาดระดับหนึ่งทำให้เหมือนกับเคลียร์ความคิดว่าแบบอยากมานั่งทำงานจังอยากนั่งตรงโต๊ะทำงานจังและส่วนถัดมาก็อาจจะเป็นเรื่องของการเปิดเพลงก็ได้เป็นการเซต mood and tone ของห้องให้มันเหมาะสมกับการทำงานเหมือนที่ตัวผมเองนั้นเนี่ยได้ทำและอันที่3ก็อาจจะเป็นการดื่มกาแฟก็ได้จริงๆมันก็มีผลนะแบบดื่มกาแฟมันทำให้เรามีคาเฟอีนทำให้เรามี energy ในการทำงานระดับหนึ่งเนาะก็คือข้อแรกเนี่ยอยากให้เน้นไปที่เรื่องของการเตรียมสภาพแวดล้อมของเราทำให้เราเนี่ยอยู่ในสถานะที่เหมาะสมกับการทำงานมากที่สุดแล้วเมื่อนั้นผมก็เชื่อว่ามันจะสามารถลดแรงต้านของเราได้ระดับหนึ่งแต่สำหรับใครสมมติว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบอยู่กับสังคมเนาะบางทีการไปหาเพื่อนมันก็คือการเตรียมสภาพแวดล้อมนะการไปทำงานกับเพื่อนที่คาเฟ่นั่นก็คือการเตรียมสภาพแวดล้อมเหมือนกันทำให้เรามีความรู้สึกอยากทำงานมากขึ้นถ้าหากเราอยู่ในห้องแล้วเราทำงานไม่ได้จริงๆผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ชอบทำงานกับเพื่อนแต่ว่าเนาะการอัดคลิปมันก็อยู่กับเพื่อนไม่ได้หรอกมันไปอัดข้างนอกก็ยากเพราะผมก็ไม่เคยมีโอกาสได้ลองอัดข้างนอกเหมือนกันจริงๆก็เคยมีนะแต่ว่าเสียงมันดังมากก็เผื่อว่าในอนาคตถ้าเกิดมีความรู้มากขึ้นซื้อไมค์อะไรเพิ่มก็อาจจะลองไปอัดข้างนอกกันดูเทคนิคที่2ครับก็คือ5 minutes rule หรือก็คือกฎ5 นาทีนั่นเองครับกฎนี้จะมีความหมายว่าให้เราให้เวลาตัวเองครับเพียงแค่5 นาทีเท่านั้นในการลงมือทำงานที่เราตั้งใจว่าจะทำถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกขี้เกียจขนาดไหนก็ตามหรือว่ารู้สึกไม่อยากทำขนาดไหนมากก็ตามแล้วหลักการใน5 นาทีนั้นเนี่ยพยายามตัดสิ่งรบกวนออกให้ได้มากที่สุดจริงๆก็ขอให้แบบตัดออกให้หมดเลยนะปิดข้อความโยนโทรศัพท์ไปอีกห้องนึงทำยังไงก็ได้ครับให้คุณโฟกัสในงานที่คุณต้องทำเนี่ยใน5 นาทีนั้นนะแบบ 100% เลยเหมือนที่ผมทำอยู่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ผมก็ก่อนหน้านี้ใน5 นาทีแรกใช่ไหมที่ผมอัดคลิปไปผมก็โฟกัสที่การพูดคุยกับกล้องพูดคุยกับผู้ฟังทุกคนด้วยใน5 นาทีแรกแบบไม่มีอะไรมาดึงความสนใจผมเลยแล้วตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าผมอยู่ในเรียกว่าอะไร flow state ป่ะในจุดที่รู้สึกว่าอยากอัดคลิปนี้ต่อจนจบแล้วแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าจะอัดคลิปผมรู้สึกไม่อยากทำเลยซึ่งหลักการนี้จริงๆมันมีการอธิบายเบื้องหลังอยู่ว่ามันเป็นเรื่องของกฎเรียกว่ากฎของแรงเฉื่อยไม่แน่ใจว่าเคยมีใครได้ยินหรือเปล่าแต่กฎนี้เขาจะอธิบายว่าสิ่งของครับที่มันอยู่กับที่นะถ้าเกิดพูดเป็นเรื่องของวัตถุเนาะวัตถุที่อยู่กับที่มันก็จะคงอยู่กับที่มันต่อไปส่วนวัตถุไหนที่เคลื่อนที่มันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปในอัตราเร่งที่มันคงที่จนกว่าจะมีแรงจากปัจจัยภายนอกครับมาชะลอมันหรือว่ามาหยุดมันไว้
ซึ่งถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกฎของแรงเฉื่อยนี้นะครับมาในชีวิตจริงของชีวิตคนเราหรือว่าเปรียบเป็นชีวิตผมเองก็ได้ตอน5นาทีแรกเนี่ยก่อนหน้า5นาทีผมรู้สึกไม่อยากทำมากเลยเพราะว่าผมกำลังอยู่ในจุดที่สถานะคงที่ใช่ไหมผมยังไม่ได้เริ่มต้นทำงานแต่เมื่อไหร่ที่ผมเริ่มต้นทำงานแล้วพอผมเริ่มต้นทำงานปุ๊บเมื่อนั้นผมกำลังเคลื่อนที่ใน5นาทีแรกผมตั้งใจให้ตัวเองเนี่ยมุ่งโฟกัสไปที่งานอย่างเต็มที่แล้วก็แบบมีสติอยู่ตรงนั้นตลอดถ้าเกิดเปรียบเทียบไปในเรื่องของกฎฟิสิกส์เนาะผมก็กำลังเคลื่อนที่อยู่ในสถานะที่แบบความเร็วเนี่ยมันคงที่แล้วเมื่อผมเลย5นาทีนั้นไปแล้วผมยังไม่โฟกัสกับจุดอื่นไม่โฟกัสกับโทรศัพท์โอกาสที่ผมจะเคลื่อนที่ทำงานนั้นไปต่อมันก็จะมีสูงมากขึ้นนี่แหละครับก็คือเรื่องของกฎ5นาทีว่าถ้าเราสามารถเริ่มต้นทำงานได้เพียงแค่5นาทีแล้วเราโฟกัสจ่อสุดๆเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากเลยที่เราจะนั่งทำงานนั้นต่อจนเสร็จหรือว่าจนถึงจุดๆนึงที่มีสิ่งอื่นเนี่ยมาชะลอเราไว้หรือว่าพวกสิ่งรบกวนต่างๆนั่นเองเพราะฉะนั้นครับอันนี้ก็อาจจะเป็นหลักการหนึ่งที่ทุกคนสามารถลองนำไปปรับใช้ได้ถ้าหากคุณจำเป็นจะต้องเขียนรายงานเหมือนที่บอกก่อนหน้านี้แล้วกันให้เวลาตัวเอง5นาทีเต็มที่เลยพอเราเตรียม environment เตรียมสถานที่ในการทำงานเรียบร้อยแล้วภายใน5นาทีแรกอย่าให้อะไรมารบกวนคุณเด็ดขาดแล้วก็โฟกัสกับการลงมือทำงานนั้นเนี่ยอย่างเต็มที่แล้วผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดในช่วง5นาทีนั้นเนี่ยคุณสามารถเริ่มเขียนได้ประมาณ 1-2 บรรทัดหรือว่าอาจจะ10บรรทัดด้วยซ้ำเมื่อนั้นเรียกว่าอะไรความรู้สึกมันมาแล้วเครื่องมันติดแล้วแล้วมันก็มีโอกาสน้อยมากที่คุณจะแบบไม่เอาละไม่ทำแล้วเพราะว่ามันความรู้สึกมันมาแล้วไงพอเราเริ่มแล้วเราก็อยากเขียนต่อให้จบถูกต้องไหมไม่มีใครแบบเขียนถึงครึ่งกลางๆแล้วแบบเดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกันเพราะไอเดียมันมาแล้วไงถ้าเกิดเราไปเริ่มต้นใหม่เราก็ต้องไปสู้กับแรงต้านใหม่อีกทีนึงมันก็รู้สึกไม่คุ้มค่ามันก็รู้สึกเหนื่อยมากกว่านี่ก็เป็นหลักการสำหรับกฎ5นาทีนะครับในการที่เราจะสามารถเริ่มต้นทำงานที่เราต้องการจะทำเนี่ยได้ในทันทีต่อไปก็มาสู่กฎที่3ครับก็คือกฎที่มีชื่อเรียกว่า accountability partner ครับกฎของ accountability partner จะมีความหมายว่าให้เราหาคู่หูสักคนหนึ่งหรือว่าเพื่อนร่วมเดินทางในการทำงานบางอย่างครับให้เขาเนี่ยคอยเรียกว่าเช็คกับเราว่าเราได้ทำงานที่เราทำจริงๆหรือเปล่านี่ก็เป็นหลักการหนึ่งที่ผมใช้ในการทำช่อง YouTube นี้เนาะว่าทุกอาทิตย์ผมจะต้องลงอาทิตย์ละ1คลิปถ้าหากผมไม่ลงผมจะต้องโดนบทลงโทษกับคนที่เป็น accountability partner ของผมซึ่งก็คือการเสียเงิน500 บาทตัวของเขาก็มีเหมือนกันเขาก็มีเรียกว่า IG การลงโซเชียลของเขาเนาะถ้าเขาไม่ลงเขาก็จะเสียตังค์ให้ผม500 บาทและนี่แหละครับเป็นเหตุผลหลักเลยที่ว่าทำไมผมถึงขี้เกียจไม่ได้ในวันนี้ในการที่ผมมาอัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของความขี้เกียจและการผัดวันประกันพรุ่งเพราะถ้าหากผมไม่อัดผมไม่ทำคลิปผมก็จะต้องเสียเงิน500 บาทให้กับเพื่อนซึ่งแน่นอนผมกล้าถามทุกคนเลยว่าเนี่ยถ้าเราไปเดิมพันกับเพื่อนแล้วว่าถ้าเราไม่ทำงานเนี่ยเราจะเสียตังค์500ทุกคนคิดว่าทุกคนจะทำงานไหมผมเชื่อว่าโอกาสที่คุณจะทำงานเนี่ยมันมีสูงแบบเกือบจะ 100% เลยนะเพราะว่าเราก็คงจะไม่อยากเสียตังค์ให้เพื่อนฟรีๆถูกไหมแล้วไอ้การที่ว่าแบบสมมติถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงกฎนิดนึงว่าเราจะเสียตังค์ให้กับอีกกองหนึ่งของตัวเองอันนี้ผมมองว่าไม่เวิร์กนะเคยมีเพื่อนคนนึงทำเหมือนกันแล้วก็แบบมีการอู้อยู่บ้างแต่เป็นเพราะเรารู้อยู่แก่ใจไงว่าเงินก้อนนั้นนะมันยังอยู่กับเราแต่ว่าอยู่กับเราในอนาคตมันก็ยังแบบสบายใจระดับหนึ่งได้ถูกปะแต่ถ้าเราให้เพื่อนเลยเนี่ยนั่นคือเงินนั้นมันไม่กลับมาแล้วนะแล้วก็อยากให้เซตเงินเนี่ยอยู่ในจำนวนที่แบบคุณรู้สึกเจ็บปวดในการที่คุณจะต้องเสียมันสำหรับผม500นี่ก็จุกแล้วนะครับในการที่ต้องเสียเงินให้เพื่อนจากการไม่ลงมือทำงาน500นี่กินบุฟเฟ่อะไรดีๆได้เลยนะ เพราะฉะนั้นครับลองหาเพื่อนสักคนหนึ่งก็ได้เขาไม่ต้องเดิมพันกับคุณก็ได้คุณไปเดิมพันกับเขาเลยเนี่ยถ้าเกิดอาทิตย์นี้ไม่ทำงานตามที่บอกหรือว่าไม่ทำงานตามที่เราแชร์เนี่ยเดี๋ยวเราโอนตังค์ให้500เลยมาคุมวินัยเราได้เลยผมเชื่อเลยว่าทุกสิ่งที่คุณตั้งใจว่าจะทำเนี่ยคุณจะลงมือทำมันอย่างแน่นอนแล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับผมซึ่งก็คือการตั้งเดดไลน์นั่นเองการตั้งเดดไลน์คอนเซปต์นี้ก็เรียบง่ายมากครับการที่เรามีเดดไลน์มันทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องทำงานเนี้ยให้เสร็จก่อนช่วงเวลานี้ไม่ว่าเราจะรู้สึกขี้เกียจรู้สึกไม่อยากทำขนาดไหนก็ตามถ้ามันมีเดดไลน์เราก็ต้องทำให้มันเสร็จถ้าเกิดอยากให้ทุกคนนึกย้อนกลับไปง่ายๆนะครับถ้าเกิดอาจารย์คุณสั่งงานคุณมาชิ้นหนึ่งเนี่ยแล้วงานนี้มันยากมากแต่อาจารย์บอกให้ส่งภายใน2 วันทั้งที่แบบจริงๆมันควรใช้เวลาประมาณ1 อาทิตย์ทุกคนคิดว่าทุกคนสามารถทำเสร็จได้ภายใน2 วันไหมฮะผมเชื่อเลยว่าทุกคนทำได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราทำไม่เสร็จเราเสียคะแนนซึ่งถ้ามันเสียคะแนนมันมีความรู้สึกเจ็บปวดเราอาจจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มในการเรียนต่อหรือเราอาจจะสอบตกเราก็คงจะไม่อยากมีความรู้สึกนั้นภายใน2 วันนั้นเนี่ยเราจะมีความตั้งใจในการทำงานสูงมากเราจะลงแรงเยอะมาก
ผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถเชื่อมโยงกับเรื่องราวที่ผมได้แชร์ไปได้แล้วถ้าเกิดทุกคนอาจจะสงสัยต่อว่าโอเคสมมติถ้าเกิดเราจะต้องตั้งเดดไลน์ใช่ไหมแล้วตั้งให้กับตัวเองนั่นแสดงว่าเราก็อาจจะสามารถโกงได้ดิเพราะเราก็ตั้งให้กับตัวเองถูกไหมอันนี้ผมก็เก็ตนะซึ่งมันมีวิธีการแก้ไขอยู่ก็คือการที่เราจะต้องเพิ่มบทลงโทษจากการที่เราไม่สามารถทำตามเดดไลน์ตามที่เราต้องการไว้ได้แล้วบทลงโทษนี้เนี่ยเราก็ต้องตั้งให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกกลัวจนไม่กล้าอยากให้มันเกิดด้วยนะจริงๆเราก็สามารถย้อนกลับไปเรื่องของ accountability partner ได้ว่าเนี่ยถ้าเกิดผมไม่ลงคลิปทุกๆอาทิตย์ใช่ไหมซึ่งก็คือ deadline ผมจะต้องเสียตังค์500 บาทซึ่งก็คือบทลงโทษของผมแต่ถ้าเกิดทุกคนไม่อยากทำในเรื่องของ accountability partner แต่อยากทำเกี่ยวกับตัวเองเนี่ย deadline บางอย่างตั้ง deadline ให้กับตัวเองลงโทษตัวเองถ้าเป็นส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็อาจจะตั้งบทลงโทษเป็นในเชิงที่ว่าผมอาจจะถ่ายตัวเองลงโซเชียลว่าเนี่ยผมจะต้องทำตาม1 2 3 4นะถ้าผมทำไม่ได้ผมก็จะไม่ขึ้นโพสอะไรแล้วคราวนี้เหมือนผู้คนที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตเขาก็จะเป็นเรียกว่าอะไรพยานผู้เห็นเหตุการณ์ว่าผมเนี่ยทำไม่ได้จริงๆผมป๊อตผมกระจอกอะไรประมาณนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างหนึ่งของเคสการแชร์บทลงโทษและกันจากการตั้งเดดไลน์เพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกจริงจังมากขึ้นถ้าเป็นในกรณีของทุกคนกลับมาเป็นในเรื่องของเปลี่ยนจากนักศึกษาเป็นเรื่องของการทำงานในโปรเจกต์ส่วนตัวของคุณแล้วกันสมมติว่าคุณอยากจะปั้น Facebook Page ของตัวเองแล้วคุณจะต้องมีการเขียนคอนเทนต์ทุกๆวันเลยวันละ1บทความถ้าเกิดคุณต้องการจะคงเดดไลน์ของคุณให้เขียน1บทความในทุกๆวันให้ได้อีกหนึ่งวิธีการที่คุณจะเพิ่มเรื่องของบทลงโทษได้เนี่ยก็คือการที่คุณจะต้องเขียนลงไปในหรือว่าแชร์ลงไปในโซเชียลมีเดียของคุณว่าFacebook Page ของผมจะแชร์1บทความในทุกๆวันนี่ก็เหมือนกับการที่คุณประกาศไว้ล่วงหน้าแล้วว่าถ้าหากคุณทำไม่ได้ผู้คนเขาก็จะมีโอกาสตัดสินคุณได้สูงแล้วว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่คนที่ทำตามคำพูดที่คุณได้สื่อสารออกมานะคุณไม่ได้เป็นคนมีน้ำหนักในคำสื่อสารของคุณนี่ก็อาจจะเป็นวิธีการหนึ่งในการบทลงโทษตัวคุณเองก็ได้เพราะผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครได้ประกาศบางอย่างกับสื่อออนไลน์หรือว่ากับผู้คนที่เยอะมากแล้วเนี่ยเขาก็มีแนวโน้มสูงมากที่จะไม่ที่จะทำในสิ่งที่มันสอดคล้องกับสิ่งนั้นเพื่อที่เขาจะได้แบบดูไม่เป็นคนที่ไม่หนักแน่นกับคำพูดตัวเองแล้วอาจจะกลายเป็นหมาหัวเน่าปะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคำพูดไหนหรือว่าคำไหนเหมาะสมกับไอ้รูปแบบประโยคนี้เนาะแต่ก็ประมาณนั้นแหละที่ผมต้องการจะสื่อก็คือเราจะต้องตั้งเดดไลน์บวกกับเรียกว่าบทลงโทษที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดหรือกลับไปให้ตังค์เพื่อนก็ได้นะครับกลับไปข้อ3กับ4ก็อาจจะมีความคล้ายกันนิดนึงและนั่นนะครับก็คือ4วิธีการที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยใช้ในเรื่องของการที่ทำให้ผมสามารถเอาชนะความรู้สึกขี้เกียจแล้วก็ความรู้สึกอยากผัดวันประกันพรุ่งที่ผมมีได้อย่างตอนนี้เห็นไหมครับจากตอนแรกผมรู้สึกขี้เกียจมากในการอัดช่วงก่อน5นาทีแรกแต่มาถึงตรงนี้ผมอัดมาแล้วกว่ากี่นาทีเนี่ย17นาทีอาจจะ20กว่าแล้วเห็นไหมก็เลยมาจุดๆนึงแล้วผมก็สามารถอัดคลิปได้1คลิปแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปตัดต่อให้เสร็จแล้วก็โพสต์ภายในวันนี้ผมก็หวังว่าทั้ง4วิธีการนี้เนี่ยจะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับและถ้าเกิดใครชอบเนื้อหาแนวนี้แล้วสนใจเกี่ยวกับเรื่องของท็อปิกการเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งและอยากลงดีเทลมากกว่านี้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้แน่นอนครับซึ่งผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการเอาชนะความขี้เกียจในรูปแบบที่มันเป็น how to ที่เจาะจงแบบเป็นทฤษฎีมากกว่านี้ไม่ได้มาจากประสบการณ์ของผมแบบเหมือนคลิปนี้เนาะเผื่อถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถกดดูได้ที่คลิปตรงนี้เลยก็สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆเลยที่มารับฟังเรื่องราวที่ผมได้แชร์ไว้ก็เดี๋ยวเราไว้พบเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย